네, 안녕하세요. สวัสดีค่ะ 네, 네. 함께 기도하시겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 우주 만물을 창조하신 살아계신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ที่ข้าพระองค์ทรงรัก 죄 많은 저희들을 예수님의 십자가의 보혈의 피로 구원하여 주시고 하나님 자녀 삼아 주신 그 크고 놀라우신 사랑을 인하여 감사드립니다. 저희를 주님의 몸된 교회 가운데 두시고 오늘 이제까지 살도록 허락하여 주신 은혜를 또한 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงช่วยให้เรามาอยู่ในคริสตจักรและสามัคคีธรรมร่วมกัน และทรงปกป้องคุ้มครองเรามาจนถึงวันนี้ 오늘 구원받은 형제 자매님들 주님의 말씀 앞에 한자리에 모였습니다. วันนี้พี่น้องทั้งหลายได้มารวมตัวกันต่อหน้าพระเจ้าของพระเจ้า 이 시간 각 사람에게 필요한 말씀으로 더하여 주시옵소서. ในช่วงเวลานี้ขอพระเจ้าทรงมอบพระเจ้าที่จำเป็นให้แก่พวกเราทุกคนด้วยเถิด 주님의 뜻을 더욱 온전히 알아갈 수 있도록 인도하여 주시옵소서. และขอพระเจ้าทรงนำให้เราเดินตามพระประสงค์ของพระเจ้าได้ด้วยเถิด 이 시간 온전히 하나님께 맡겨드립니다. ในช่วงเวลานี้ขอฝากไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. 아멘. 함께 성경 찾겠습니다. เราจะเปิดหาพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ 여호수아 7장입니다. โยชูวาบทที่ 7 ค่ะ 여호수아 7장 1절로 5절까지 말씀입니다. โยชูวาบทที่ 7 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 ค่ะ 우리 지난 시간에는 여호수아 6장을 함께 배웠었습니다. เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับโยชูวาบทที่ 6 ค่ะ 그리고 견고한 성 여리고성이 무너지는 과정을 우리가 함께 공부했었습니다. เราได้เรียนรู้ร่วมกันในกระบวนการในตอนที่เมืองเยริโคนะคะล่มสลายลงค่ะ 바로 주님의 말씀을 믿음으로 주님을 신뢰함으로 순종함으로 그 견고한 여리고성은 무너져 내렸습니다. ด้วยความที่เชื่อในพระเจ้าไว้วางใจพระเจ้านะคะทำให้เมืองเยริโคที่มีความแข็งแกร่งนะคะ พังทลายลงได้ค่ะ 그리고 여호수아 7장에는 이제 가나안 땅의 두 번째 성, 이 아이성에 관한 이야기가 나옵니다. ส่วนในบทที่ 7 นะคะจะเป็นสถานที่ที่ 2 ที่ชาวอิสราเอลจะต้องเผชิญก็คือเมืองไอค่ะ 이 7장 내용에 대해서요 함께 오늘 공부할 건데요. 7장 1절부터 5절까지 말씀을 읽도록 하겠습니다. เราจะอ่านข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 ด้วยกันค่ะ 제가 한 절 읽고 우리 형제 자매님들이 한 절 읽고 마지막 5절은 같이 읽도록 하겠습니다. อาจารย์อ่าน1ข้อและเราจะอ่านต่ออาจารย์นะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายเราจะอ่านพร้อมกันค่ะ 때 브라차촌 이스라엘 다이 라뭇 나이 르앙 싱티 똥 탐라이 타와이난 프로 아칸 붓 칼미 풋벤 풋 삽디 풋벤 붓 세라 파우유다 다이 남싱티 똥 탐라이 타와이 방 수안 빠이 뺀 공돈 พระปีโรธของพระยาเวจึงพรุงขึ้นต่อประชาชนอิสราเอล โยชูวาให้คนออกจากเยริโคไปยังเมืองไอ ซึ่งอยู่ใกล้เบทาเวนทางทิศตะวันออกของเมืองเบธเอล บอกเขาว่าจงขึ้นไปและสอดแนมดูเมืองนั้น คนเหล่านั้นก็ขึ้นไปและสอดแนมดูเมืองไอ และเขากลับมาไล่งานเกโยชัวว่าไม่ต้องให้ประชาชนทั้งหมดขึ้นไปให้สัก2-3,000 คนขึ้นไปที่เมืองไอก็พอไม่ต้องให้ประชาชนทั้งหมดปีนไปที่นั้นเลยเพราะเขามีคนน้อย เพราะฉะนั้นจึงมีประชาชนขึ้นไปที่นั่นเพียง 3,000 คน แต่ต้องแตกหนีจากชาวเมืองไอ อ่านด้วยกันนะครับ ฝ่ายชาวเมืองไอก็ฆ่าฟันพวกเขาตายประมาณ 36 คน โดยขับไล่เขาจากประตูเมืองไปถึงเชบาริมฆ่าเขาตามทางลง และจิตใจของประชาชนก็ละลายไปอย่างน้ำ 이 두 번째 성 하나님이 말씀하신 가나안의 두 번째 도시는 바로 아이성이었습니다.
เมืองที่สองนะคะก็คือเมืองไอค่ะ 그런데 이 아이성은요, 이 여리고성에 비하면은 초라하고 작은 성이었습니다. แต่ถ้าเมืองไอนะคะเปรียบเทียบกับเมืองเยริโคนะคะเมืองไอเป็นเมืองที่เล็กกว่าและด้อยกว่ามากค่ะ 근데 놀라운 사실은 이 아이성에서 이스라엘 백성들이 전쟁에서 패했다는 겁니다. แต่ว่าเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจก็คือชาวอิสราเอลนะคะแพ้สงครามให้กับเมืองไอค่ะ 왜 그랬을까요? ทำไมถึงเป็นแบบนั้นไปได้คะ 성경은 바로 죄, 범죄 때문이라고 말씀하십니다. ในพระคัมภีร์กล่าวไว้ว่าเป็นเพราะบาปค่ะ 나의 죄는 다른 사람들에게도 해로운 영향을 준다는 것을 알 수 있습니다. คือทำให้เราได้ดูว่าบาปของบุคคลหนึ่งนะคะสามารถนำไปส่งผลกระทบต่อคนโดยรวมได้ค่ะ 그리고 오늘 읽었던 말씀에 보니까 아간이 범죄해서 그렇다라고 말씀하셨는데요. 죄는 반드시 밝혀지고 드러나게 되어 있습니다. และบาปของผู้ที่เป็นคนทำบาปบุคคลหนึ่งนะคะก็คืออาคารค่ะ และบาปของอาคารที่ถูกปิดไว้ก็ถูกเปิดเผยในที่สุดค่ะ 그리고 어떠한 작은 죄라도요. 이 회개하고 돌이키지 않으면 하나님의 징계가 있다는 것입니다. แม้แต่กับบาปเล็กน้อยนะคะ หากไม่สำนึกผิดและไม่กลับใจใหม่ ก็จะได้รับการตีสอนจากพระเจ้าค่ะ 이 몸에 거두는 시기, 이 범람하는 요단강을 건너고 큰 성 여리고성을 이 함락한 이스라엘은요 아주 사기가 등등했습니다. 그 큰 승리로 사기가 등등했던 것입니다. ในช่วงฤดูเกี่ยวข้าวนะคะ อิสราเอลได้ข้ามแม่น้ำจอร์แดนที่ล้น และสามารถพิชิตเมืองเยริโคที่ใหญ่โตและแข็งแกร่งได้ ด้วยปาฏิหาริย์และชัยชนะที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขวัญกำลังใจของพวกเขาก็เต็มเปี่ยมค่ะ 여러분 우리가 기억해야 됩니다. ทุกคนคะมีสิ่งที่เราต้องจำไว้อยู่ค่ะ 이스라엘이 왜 승리했습니까? ทำไมอิสราเอลถึงได้ชัยชนะค่ะ 이스라엘이 강했기 때문입니까? เป็นเพราะว่าอิสราเอลแข็งแกร่งหรือเปล่าคะ 이스라엘이 능력이 많았기 때문입니까? หรือเป็นเพราะชาวอิสราเอลมีความสามารถเยอะค่ะ 성경은 이렇게 말씀하십니다. ในพระคัมภีร์กล่าวเอาไว้แบบนี้ค่ะ 여호와께서 여호수아와 함께 계시니 바로 하나님께서 함께 계셨기 때문이라는 것입니다. ดังนั้นแหละพระยาเวสถิตอยู่กับโยชูวาชัยชนะและปาฏิหาริย์เหล่านั้นล้วนเกิดขึ้นได้เพราะพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับพวกเขาค่ะ 여호수아 6장 27절이죠. ในโยชูวาบทที่6ข้อที่27ค่ะ 바로 여호와께서 여호수아와 함께 계셨기 때문에 그랬기 때문에 여호수아의 명성이 온 땅에 퍼질 수 있었던 것입니다. และเพราะพระยาเวสถิตอยู่กับโยชูวาชื่อเสียงของท่านก็เลื่องลือไปตลอดแผ่นดินค่ะ 바로 능력은 사람에게 있는 것이 아니고 능력은 하나님께 있는 것입니다. ความสามารถนะคะไม่ได้ขึ้นอยู่กับมนุษย์แต่ขึ้นอยู่กับพระเจ้าค่ะ 우리의 잠언 21장 31절을요. 화면을 보고 같이 읽겠습니다. ในสุภาษิตบทที่ 21 ข้อที่ 31 มองที่หน้าจอแล้วอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ ม้าก็เตรียมไว้แล้วสำหรับวันทำศึก แต่ชัยชนะเป็นของพระยาเว 싸울 날을 위하여 마병을 예비하거니와 이 사람은요. 이 싸울 날을 위해서 준비를 하죠. 하지만 이김은 여호와께 있느니라. 그 전쟁의 승패는 바로 하나님께 있다는 것입니다. ก็คือมนุษย์นะคะจะเป็นผู้ที่เตรียมการไว้ แต่ว่าชัยชนะนะคะจะเป็นของพระยาเวห์ผู้ที่ทำให้เกิดขึ้นค่ะ 우리 여리고성에서 승리한 이스라엘은요. 이제 이 아이성으로 가게 됩니다. หลังจากอิสราเอลได้รับชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ด้วยความเชื่อจากการโค่นล้มเมืองเยริโคแล้วนะคะ ตอนนี้จึงเข้าสู่การสู้รบครั้งที่ 2 ก็คือการสู้รบที่เมืองไอค่ะ 이 아이라는 뜻은요. 황폐한 작은 산이라는 뜻을 가지고 있습니다. คำว่าไอนะคะมีความหมายว่าภูเขาเล็กที่รกร้างค่ะ 우리 여리고성은 황폐한 곳이 아니라 오아시스, 이 물이 많이 나는 곳이었고 종려나무, 이 대추야자나무가 많은 곳이었습니다. แต่ว่าถ้าเทียบกับเมืองเยริโคนะคะเมืองเยริโคเป็นเมืองที่แผ่นดินอุดมสมบูรณ์มีน้ำไหลอุดมสมบูรณ์ค่ะ 그리고 이 여리고는 살기 좋은 곳이었지만 아이성은 이 황폐하다 이 말을 보니까요. 이 살기 좋은 곳은 아니었습니다. 사는 사람도 별로 없었죠. แต่ถ้าดูที่เมืองไอที่มีความหมายว่าภูเขาเล็กที่รกร้าง ก็จะเป็นเมืองที่การอยู่นะคะค่อนข้างที่จะยากลำบากค่ะ 이 성의 거주민은 여호수아 8장 25절에 보면 약 12,000명이었다
라고 기록이 되어 있습니다. และมีบันทึกไว้ว่าทั้งชายและหญิง 12,000 คน คือชาวเมืองไอทั้งหมด 그러면 이 남자들은요, 이 중에 약 몇 명 정도 됐을까요? 6천 명 정도 되었을 겁니다. โดยในจำนวนนั้นคาดว่ามีผู้ชายมีอยู่ราวๆ 6,000 คนได้ค่ะ 근데 이 6천 명 중에는 아이도 있고 노인도 있고 아픈 사람도 있었겠죠. 그러니까 이 6천 명 중에서 싸움에 나갈 수 있는 사람은 3천 명도 안 됐을 거예요. 아마 이 3천 명쯤 되었을 겁니다. แล้วก็ใน 6,000 คนนะคะก็จะมีทั้งเด็กผู้สูงอายุคนที่เจ็บคนป่วย ดังนั้นคาดว่ามีประมาณ 3,000 คนที่มีความสามารถที่จะไปออกรบได้ค่ะ 이렇게 아이성은요, 그 규모나 전력 면에서요, 여리고 성에 비하면 아주 초라하고 그리고 작은 성이었던 것입니다. เมืองไอนะคะเมื่อเทียบในด้านขนาดและกำลังรบกับเมืองเยริโคซึ่งเป็นเมืองใหญ่และแข็งแกร่งมากแล้ว ถือว่าเมืองไอเป็นเมืองที่เล็กและด้อยกว่ามากค่ะ 이스라엘 백성들은요, 지금 약 200만 명, 전쟁에 나갈 수 있는 건장한 남자만 60만 명이나 되는데 거기에 비하면 정말 아이성은요, 너무나 작고 이 초라한 성입니다. คืออิสราเอลนะคะมีผู้ชายที่สามารถเข้าร่วมสงครามได้ประมาณ 600,000 คน ดังนั้นเมืองไอจึงเป็นเมืองที่ไม่สามารถเทียบกับอิสราเอลได้เลยค่ะ 그래서 베델 동편 아이성을 정탐하고 돌아온 정탐꾼들은 이렇게 보고를 합니다. ผู้สอดแนมที่ไปสำรวจเมืองไอทางทิศตะวันออกของเบธเอลกลับมารายงานค่ะว่า 그들은 소순이 수고롭게 말고 이 3천 명으로 공격하자라고 말하는 것입니다. ไม่ต้องให้ประชาชนทั้งหมดขึ้นไปให้สัก 2-3,000 คนขึ้นไปตีเมืองไอก็พอ 그래서요, 이 이스라엘은요, 3천 명의 이스라엘 군사들이 이제 아이성을 공격하게 됩니다. ดังนั้นจึงมีกองทัพอิสราเอลจำนวนเพียง 3,000 คนเข้าไปโจมตีเมืองไอค่ะ 이스라엘은 당연히 이길 거라고 생각했습니다. ชาวอิสราเอลนะคะคิดว่ายังไงจะต้องชนะแน่นอนค่ะ 여리고에 비하면 너무나 작고 초라한 성이잖아요. เพราะว่าถ้าไปเทียบกับเมืองเยริโคแล้วเมืองไอนะคะเป็นเมืองที่เล็กและก็ด้อยกว่ามากค่ะ 우리는 그 큰 성 여리고를 함락했었다. 우리는 여리고도 이긴 그런 이스라엘 백성이다라고 생각했겠죠. เพราะว่าเขาคิดว่ายังไงเมืองไอก็จะต้องพ่ายแพ้ให้กับอิสราเอลแน่นอนค่ะ 그런데요, 오히려 그들은 도망하는 신세가 되었습니다. แต่กลับกลายเป็นว่าพวกเขาต้องหลบหนีไปแทนค่ะ 이스라엘 백성들 중에서요, 약 36명이 죽음을 당하고 그리고 그 작고 작은 아이성으로부터 도망가게 되었습니다. และมีประมาณชาวอิสราเอลนะคะมีประมาณ 36 คนที่ถูกฆ่าตายและพวกเขาต้องหลบหนีจากชาวเมืองไอค่ะ 이해가 되지 않습니다. ทุกคนไม่เข้าใจใช่ไหมคะว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ 왜 진 것일까? ทำไมถึงแพ้ค่ะ 여호수아도요, 너무 슬펐습니다. โยชูวาเองก็เศร้าใจมากเหมือนกันค่ะ 그리고 백성들은 마음이 녹아서 물같이 되었습니다. และจิตใจของประชาชนก็ละลายไปอย่างน้ำค่ะ 자, 여호수아 7장 5절입니다. โยชูวาบทที่ 7 ข้อที่ 5 ค่ะ 아이 사람이 그들의 36인쯤 죽이고 성문 앞에서부터 스바림까지 쫓아와서 내려가는 비탈에서 쳤으므로 백성의 마음이 녹아 물같이 된지라. ฝ่ายชาวเมืองไอก็ฆ่าฟันพวกเขาตายประมาณ 36 คน โดยขับไล่เขาจากประตูเมืองไปถึงเชบาริมฆ่าเขาตามทางลง และจิตใจของประชาชนก็ละลายไปอย่างน้ำ 이 사건은요, 너무나 충격적인 사건이었습니다. สถานการณ์นี้นะคะเหตุการณ์นี้นะคะเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างสะเทือนใจมากค่ะ 충분히 이길 수 있는 성이었는데 오히려 도망하고 게다가 36명이 죽임을 당한 겁니다. เมืองไอเป็นเมืองที่คิดว่าจะชนะได้อย่างง่ายๆ แต่ว่ากลับกลายเป็นว่าคนของชาวอิสราเอลมีคนถูกฆ่าตายแล้วแถมยังต้องหนีหัวซุกหัวซนด้วยค่ะ 가만히 생각해 보세요. 이건 얼마나 놀라운 일입니까? ลองคิดดูนะคะว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่น่าตกใจแค่ไหนคะ 이스라엘 백성들은요, 그 홍해 바다를 건너고 그 홍해 바다를 건너온 자들이잖아요. คือชาวอิสราเอลนะคะเป็นคนที่ข้ามแม่น้ำทะเลแดงมาได้ค่ะ 하나님이 함께 하셔서 홍해 바다를 갈라주셨잖아요. เป็นเพราะว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับพวกเขาทำให้เขาข้ามแม่น้ำทะเลแดงไปได้ค่ะ 살기 너무너무 어려운 그 광야길을요, 40년 동안 하나님이 함께 해주셔서 먹고 마시고 보호해 주셨잖아요. ถึงแม้ว่าจะอยู่ในถิ่นทุรกันดารที่มีความยากลำบากมากถึง 40 ปี แต่เป็นเพราะว่าพระเจ้าทรงช่วยเขาด้วยการช่วยให้พวกเขา
มีกินมีน้ำอยู่อาศัยได้ค่ะ 그리고 요단강에서도 그리고 여리고에서도 함께 하신 그 하나님이 여전히 이스라엘과 함께 하시는 줄 알았는데 그래서 승리할 줄 알았는데 그런데 전쟁에서 진 겁니다. คือเพราะพวกเขาเชื่อว่าพระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่กับเขาที่ทะเลแดงในถิ่นทุรกันดารที่แม่น้ำจอร์แดนและที่เมืองเยริโคยังคงสถิตอยู่กับอิสราเอลอยู่และพวกเขาจึงมั่นใจในชัยชนะขณะก้าวเดินไปข้างหน้าที่ไปสู้รบกับเมืองไอค่ะ 이스라엘 모든 백성에게 큰 충격이 되었고요. 또 특별히 이 여호수아에게는 더욱더 큰 충격이었을 겁니다. เมื่อเขาพ่ายแพ้ชาวอิสราเอลก็สะเทือนใจมากโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องนี้น่าจะเป็นความสะเทือนใจอย่างยิ่งต่อโยชูวามากกว่าผู้อื่นค่ะ 7절입니다. ในข้อที่ 7 ค่ะ 여호수아가 가로되 슬프도소이다 주 여호와여 โยชูวากลับทูลว่าข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านายทำไมพระองค์จึงทรงนำชนชาตินี้ 이 하나님께서요 이 여호수아에게 약속해 주셨잖아요. คือเพราะว่าพวกเขานะคะเริ่มทำสงครามพิชิตคานาอันตามพระสัญญาของพระเจ้าค่ะ 이 여호수아 1장에 보면 모세에게 말한 것 같이 물은 너희 발바닥으로 밟는 모든 것을 내가 다 너희에게 주어놨다 확실히 주실 거기 때문에 과거형으로 말씀해 놓으셨습니다. 줄 것이다가 아니죠. 벌써 줬다 말씀하고 계시는 겁니다. ทุกๆแห่งที่ฝ่าเท้าของเจ้าทั้งหลายจะเหยียบลง เราได้ยกให้พวกเจ้าดังที่เราได้สัญญาไว้กับโมเสสพระเจ้านะคะได้สัญญาไว้อย่างแน่นอนแล้วในอดีตค่ะ 그리고 그 땅, 가나안 그 모든 땅이 너희 땅이다 말씀하셨어요. และพระเจ้าตรัสไว้ว่าจะเป็นอาณาเขตของเจ้า 그리고요, 이 여호수아 1장 5절에는 너의 평생에 너를 능히 당할 자 없으리니 내가 모세와 함께 있던 것 같이 너와 함께 있을 것임이라. 내가 너를 떠나지 아니하며 버리지 아니하리니. 하나님이 약속하셨잖아요. และในโยชูวาบทที่1ข้อที่5นะคะพระเจ้าก็สัญญาไว้ว่า ไม่มีใครจะยืนหยัดต่อหน้าเจ้าได้ตลอดชีวิตของเจ้า เราอยู่กับโมเสสมาแล้วอย่างไร เราจะอยู่กับเจ้าอย่างนั้น เราจะไม่ละเลยหรือทอดทิ้งเจ้า 하나님 이렇게 약속하셨는데 함께 하신다고 약속하셨는데 그런데 그 하나님은 어디 갔냐는 거예요. พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะทรงสถิตกับอิสราเอลแต่ว่าพระเจ้าทรงละจากพวกเขาไปที่ไหนเพราะอะไรคะ 그 말씀을 확신하고 나갔는데 그런데 이스라엘은 작은 전투에서도 패해버린 겁니다. และพวกเขาก็มั่นใจในพระสัญญานั้นเมื่อก้าวออกไปสู้รบแต่กลับพ่ายแพ้ในสงครามเล็กๆค่ะ 이스라엘은 왜 전쟁에서 패배했습니까? สาเหตุความพ่ายแพ้ของอิสราเอลคืออะไรคะ 왜 하나님께서는 이스라엘과 함께하지 않으십니까? แล้วทำไมพระยาเวห์ถึงทรงละจากพวกเขาไปคะ 그 문제의 원인이 무엇인지 우리는 확인해 봐야 됩니다. เราจะต้องมาพิจารณาว่าอิสราเอลจัดการกับปัญหานั้นอย่างไรและสาเหตุมันคืออะไรคะ 그리고 어떻게 해결했는지를 우리가 또한 알아야 됩니다. และเราจะต้องรู้ว่าชาวอิสราเอลนะคะจัดการกับปัญหานั้นอย่างไรคะ 그래야 우리 삶 속에서도요. 우리가 패배했을 때 전쟁에서 패배했을 때 우리가 어떻게 해야 될지를 우리도 알 수 있는 거잖아요. เพราะว่าถ้าเราพิจารณาดีนะคะเราจะมาย้อนกลับดูชีวิตของเราได้ค่ะว่าเราแพ้เพราะเราจัดการกับปัญหานั้นอย่างไร 항상 함께 하시겠다는 하나님께서 왜 그들을 떠났는가? 그 답은 성경에 있습니다. 우리 함께 읽었던 여호수아 7장 1절입니다. เหตุผลนะคะที่พระเจ้าที่ทรงสถิตอยู่กับเขาเสมอ แต่พระองค์ทรงละจากพวกเขาไปเพราะเหตุผลอะไรอยู่ในโยชูวาบทที่7ข้อที่1ค่ะ 이스라엘 자손이 바친 물건을 인하여 범죄하였으니라고 되어 있습니다. แต่ประชาชนอิสราเอลได้ละเมิดในเรื่องสิ่งที่ต้องทำลายถวายนั้น 바로 범죄 때문이다, 죄 때문이다 말씀하고 계시는 거예요. เป็นเพราะว่าการละเมิดเป็นเพราะว่าบาปค่ะ 여러분 하나님은 거룩하신 분이십니다. พระองค์คะพระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงบริสุทธิ์ค่ะ 주는 죄악을 기뻐하는 신이 아니시니 악이 주와 함께 유하지 못하며라고 말씀하십니다. พระองค์ตรัสไว้ว่าพระองค์มิใช่พระเจ้าผู้ปิติยินดีในความอาธรรม ความชั่วร้ายจะไม่อาศัยอยู่กับพระองค์ 하나님은 죄악을 기뻐하지 않으시고 하나님은 거룩하신 분이시기 때문에요. 하나님은 이 악을 용납하실 수가 없으신 거예요.
พระเจ้านะคะไม่ใช่ผู้ที่จะปิติยินดีในความบาปและความชั่วร้ายจะไม่สามารถอาศัยอยู่กับพระองค์ได้ค่ะ 하나님께서는요, 이 노하기를 더디하시죠. 하나님은 우리가 돌이킬 수 있도록 참아주시지만 하지만 죄인을 결코 사하지 않으시는 분이십니다. ถึงแม้ว่าพระเจ้าจะทรงกิ้วช้าและทรงฤทธานุภาพใหญ่ยิ่ง แต่พระยาเวห์จะไม่ทรงปล่อยให้คนผิดลอยนวลค่ะ 그렇기 때문에요, 이 패역한 자 그 자들은요, 이 죄인과 함께 멸망한다. 여호와를 버린 자도 멸망한다. 이 성경은 말씀하고 있습니다. ดังนั้นพระคัมภีร์จึงกล่าวไว้ว่า แต่พวกกบฏและพวกคนบาปจะถูกทำลายด้วยกัน และพวกที่ละทิ้งพระยาเวห์จะถูกล้างผลาญ 이 내용을 정리해 보겠습니다. เราจะมาสรุปเนื้อหากันนะคะ 이 여리고성을 함락할 때요, 아간은요, 이 전리품에 관한 여호와의 언약을 어기고 전리품의 일부를 몰래 숨겨두었습니다. ในตอนที่เมืองเยริโคถูกทำลาย อาคารได้ละเมิดพันธสัญญาของพระยาเวห์เกี่ยวกับของที่ยึดมาได้จากศัตรูและแอบซ่อนบางส่วนของทรัพย์สินสงครามเอาไว้ค่ะ 이 결과로요, 아이성 전투에서 패배했고 그리고 36명의 전사자가 생겨난 것입니다. ด้วยเหตุนี้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือการพ่ายแพ้ในสงครามที่เมืองไอ โดยมีทหารเสียชีวิตถึง 36 คนด้วยค่ะ 이 죄는 하나님의 말씀을 어기는 것이죠. บาปนะคะคือการฝ่าฝืนหรือการละเมิดพระชนะของพระเจ้าค่ะ 하나님의 말씀을 지키지 않는 것, 그것이 바로 이 죄입니다. บาปนะคะคือการที่ไม่รักษาพระชนะของพระเจ้าค่ะ 이 사람은 왜 하나님의 말씀을 지키지 않을까요? แต่ทำไมคนเราถึงไม่รักษาพระชนะของพระเจ้าล่ะคะ 왜 하나님의 말씀을 어기는 걸까요? 그 특징을 우리는 알아야 됩니다. ทำไมคนเราถึงไม่พยายามรักษาพระชนะของพระเจ้า และลักษณะของผู้ที่ฝ่าฝืนพระชนะของพระเจ้าเป็นอย่างไรเราจะต้องมาพิจารณาดูค่ะ 그 중에 하나는요, 내가 하나님보다 더 똑똑하다, 내가 하나님보다 더 잘한다, 그런 마음이 있을 겁니다. คือลักษณะหลักๆเลยนะคะก็คือคิดว่าตัวเองฉลาดหลักแหลมกว่าพระเจ้าค่ะ 그리고 또 하나는요, 하나님을 사랑하지 않기 때문입니다. และอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือไม่มีความรักต่อพระเจ้าค่ะ 요한복음 14장 23절입니다. ในย้อนบทที่ 14 ข้อที่ 23 ค่ะ 예수께서 대답하여 가라사대 사람이 나를 사랑하면 내 말을 지키리니 พระองค์ตรัสตอบว่าถ้าใครรักเราคนนั้นจะประพฤติตามคำของเรา 하나님의 사랑을 참으로 깨달은 자 그리고 하나님을 사랑하는 사람은요 하나님의 말씀을 따르게 되어 있습니다. ถ้าใครรักพระเจ้านะคะคนนั้นจะประพฤติตามพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 지나가는 남자가 나한테 갑자기 물 좀 주세요, 밥 좀 주세요. 그러면 무서울 겁니다. 어쩌면 도망갈 거예요. ถ้ามีคนหล่อๆแปลกหน้ามาบอกเราว่าเอาน้ำมาให้ฉันกินหน่อยทำกับข้าวให้ฉันกินหน่อยเราก็จะรู้สึกกลัวแล้วก็แปลกๆแล้วก็อาจจะหนีเข้าไปได้ใช่ไหมคะ 그런데 이 사랑하는 자녀가 사랑하는 남편이 물 좀 주세요라고 하면 이걸 내가 물을 왜 줘야 돼? 이런 생각하기도 전에요. 사랑하는 사람의 말에는 나도 모르게 벌써 그 물을 담아서 갖다 주고 있는 나를 보게 될 겁니다. ก็คือแต่ถ้าเป็นครอบครัวของเราเป็นสามีที่รักเป็นลูกที่รักมาขอบอกว่าเอาน้ำให้ฉันกินหน่อยก็คือเราจะเอาน้ำมาให้กินโดยธรรมชาติค่ะ 사랑하면 그 말을 지키고 싶고 지키게 되는 거예요. เพราะว่าความรักนะคะทำให้เราอยากที่จะรักษาคำพูดของเราค่ะ 율법을 지켜서 구원받는 게 아니라 구원을 받으면 하나님의 사랑의 대상이 되면 그 율법을 지키고 싶은 마음이 생기는 겁니다. ถ้าเรามีความรักต่อพระเจ้าค่ะเราก็จะมีจิตใจที่อยากจะประพฤติตามพระบัญญัติธรรมบัญญัติของพระเจ้าไปโดยปริยายค่ะ 하나님의 말씀을 어기는 자의 특징은요, 바로 하나님보다 더 사랑하는 것이 있다는 겁니다. คนที่ละเมิดพันธสัญญาของพระเจ้าได้นะคะ คือคนที่มีสิ่งที่รักมากกว่าพระเจ้าค่ะ 이 아간에게는요, 바로 이 세상 물질에 대한 사랑이었던 거예요. และสิ่งที่อาคารรักมากกว่าพระเจ้าก็คือทรัพย์สินในทางโลกค่ะ 11절입니다. ข้อที่ 11 ค่ะ 이스라엘이 범죄하여 내가 그들에게 명한 나의 언약을 어기었나니 곧 그들이 바친 물건을 취하고 도적하고 사기하여 자기 기구 가운데 두었느니라.
อิสราเอลได้ทำบาปเขาได้ละเมิดพันธสัญญาซึ่งเราได้บัญชาเขาไว้ เขาได้ยักยอกสิ่งที่ต้องทำลายถวาย เขาได้ขโมยและหลอกลวง และได้เอาของนั้นรวมไว้กับข้าวของของตน 이 하나님께서요 여리고성을 멸할 때 그 성에 있는 모든 것들은 하나님께 바치라라고 말씀하셨습니다. พระเจ้าตรัสไว้ว่าเมืองนั้นหรือว่าเมืองเยริโคอะค่ะและทุกสิ่งในเมืองเยริโคนั้นเป็นสิ่งที่ต้องทำลายถวายแด่พระยาเวห์ 이 여리고성에 있는 모든 것들 여호수아 6장 17절에 보면은요 여리고성에 있는 모든 물건은 하나님의 것이다. 하나님께 드려야 된다. 그러니까 사람들이 가지면 안 되죠. 다 여호와께 드려야 되는 것. 여호와의 것입니다. คือพระเจ้าตรัสไว้แล้วนะคะว่าทุกสิ่งในเมืองเยริโคนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ต้องทำลายถวายแด่พระยาเวห์คนมนุษย์นะคะไม่สามารถนำไปเป็นของตนเองได้ค่ะ 그래서 이 여호수아 6장에 이 여리고성을 함락할 때 여리고성이 멸망할 때 그 성에 있는 모든 것들은 하나님의 것이다. 하나님께 바쳐진 것이다라고 말씀하셨어요. ดังนั้นในตอนที่เมืองเยริโคถูกทำลายลงแล้วสิ่งของทุกสิ่งอย่างในเมืองเยริโคนะคะจะต้องทำลายถวายพระยาเวห์ค่ะ 그리고 여호수아 6장 18절입니다. และในโยชูวาบทที่6ข้อที่18ค่ะ 그래서 하나님께서 주의해라. 여리고성을 함락시킬 때 공격할 때 주의사항이 있다 말씀하셨어요. พระองค์ตรัสไว้ว่า 주의사항, 주의. 이 주의가 뭐더라? 캄뜨안. 주의사항을 말씀하셨습니다. คือพระองค์ตักเตือนเอาไว้ค่ะ 딱뜨안. 너희는 바칠 물건을 스스로 삼가라. 하나님께 드려진 것을 조심해라. 말씀하신 거예요. ส่วนพวกท่านจงตีตัวออกห่างจากสิ่งที่ต้องทำลายถวายนั้น 왜요? เพราะอะไรคะ 같이 읽습니다. อ่านพร้อมกันค่ะ เกรงว่าท่านเองจะถูกทำลาย เมื่อท่านเก็บสิ่งที่ต้องทำลายถวายนั้นไว้บ้าง และจะทำให้ค่ายของอิสราเอลเป็นสิ่งที่ต้องทำลายถวายไปด้วยนำมาซึ่งความทุกข์ยากลำบาก 바로 이 하나님의 것, 하나님께 드려진 것, 하나님의 것을 가지면 그 사람도 또 그 진도 하나님께 이 드려진 게 된다. 그리고 화를 당하게 된다라고 되어 있습니다. คือถ้ามีใครนะคะนำของที่ต้องถวายพระเจ้ามาเป็นของตัวเอง ตัวเองนั่นแหละค่ะจะต้องถูกทำลายถวายไปพร้อมกับของนั้นด้วยค่ะ และจะนำมาซึ่งความทุกข์ยากลำบากค่ะ 바로 이 전쟁 아이성 전투의 패배의 원인은 바로 하나님의 말씀에 대한 불순종, 바로 불순종의 결과임을 알 수 있습니다. พระองค์ทรงเปิดเผยว่าสาเหตุของความพ่ายแพ้ในสงครามครั้งนี้เป็นผลมาจากการไม่เชื่อฟังพันธสัญญาของพระเจ้าค่ะ 여러분 공부 잘하는 사람이요 시험을 잘 볼 확률이 높지만 항상 시험을 잘 보는 게 아니죠. 그날 컨디션이 안 좋거나 이 시험 답안지를 밀렸으면은요 아주 낮은 점수를 맞을 수도 있는 겁니다. ก็คือคนที่ตั้งใจเรียนมาตลอดนะคะเวลาทำข้อสอบนะคะคะแนนก็จะออกมาดีแต่ว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเขาเจ็บป่วยร่างกายไม่ดีเขาก็อาจจะทำข้อสอบออกมาได้ไม่ดีได้ค่ะ 바로 이 승패의 결과는요 하나님께 달려 있다는 거예요. ก็คือความพ่ายแพ้นะคะขึ้นอยู่กับพระเจ้าค่ะ 사람의 능력에만 달려 있는 것이 아닙니다. 사람의 능력에 달려 있는 것이 ขออภัยค่ะ 아닙니다. ความชัยชนะนะคะขึ้นอยู่กับพระเจ้าค่ะไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถของมนุษย์ค่ะ 그리고 아간의 이 범죄 때문에 이스라엘 백성들은요 마음이 물같이 됐죠. 이 전쟁하는 것에 전의를 상실했고 민족 전체의 위기를 가지고 온 것입니다. สิ่งนี้นะคะทำให้ชาวอิสราเอลหมดกำลังใจและนำมาซึ่งวิกฤตสำหรับทั้งชาติค่ะ 자, 그래서 이 바쳐진 물건을요, 이 히브리어로는 헤렘이라고 합니다. คือสิ่งที่ต้องทำลายถวายนะคะในภาษาฮิบรูเรียกว่าเฮเลมค่ะ 바로 여호와께 구분하여 드려진 것이다라는 뜻입니다. มีความหมายว่าแยกออกมาถวายให้พระยาเวห์ค่ะ 하나님께
완전히 이 바쳐진 것, 하나님께 드려진 것을 의미하는 거죠. คือเป็นสิ่งที่ต้องถูกถวายให้กับพระยาเวห์อย่างสมบูรณ์ค่ะ 이 하나님께 드려질 때 완전히 멸해서 바쳐지는 거예요. คือสิ่งที่จะต้องถวายให้กับพระยาเวห์นะคะจะต้องเป็นสิ่งที่สมบูรณ์ไม่มีขาดตกบกพร่องค่ะ 자, 그래서요, 이 하나님의 것은 가지면 안 되는 것이라는 거예요. 하나님의 것은 손을 대었다가는 멸망받게끔 저주받는 것입니다. ไม่สามารถที่จะนำของนั้นยักยอกมาเป็นของตัวเองได้ เพราะว่าถ้ายักยอกมาตัวเองก็จะต้องถูกทำลายไปพร้อมกับของถวายนั้นด้วยค่ะ 바로 하렘은요, 하나님께 바쳐진 것은 진멸시켜서 주님께 제물로 드려지는 것을 말하는 거예요. สิ่งที่ต้องทำลายถวายหรือที่เรียกว่าเฮเลมนะคะก็คือทำลายเพื่อพระยาเวห์ค่ะ 그래서요, 여호와를 위해 진멸하다 이런 뜻이 되는 거죠. แล้วก็มีความหมายด้วยอีกค่ะว่าทำลายเพื่อพระยาเวห์ค่ะ 여호와에게 바쳐져야 되는 물건을 취해서 바로 그 취한 사람 스스로도 바쳐진 대상이 된 거예요. 바로 저주의 대상이 되었다는 것입니다. คือถ้านำมาเป็นของตัวเองนะคะคนคนนั้นก็จะต้องกลายเป็นสิ่งที่ต้องถูกทำลายถวายไปด้วยค่ะ 하나님께서요, 죄가 있다는 것을 말씀해 주셨고, 그리고 이 죄의 범죄자가 어떻게 밝혀내는지 방법도 알려주십니다. 그리고 그 죄를 지은 자가 누군지도 알려주시는 거예요. ก็คือพระเจ้ากำลังบอกว่าพวกเขาได้ละเมิดในสิ่งที่ต้องทำลายถวายที่ต้องทำลายถวายนั้น และพระองค์นะคะจะทรงเปิดเผยความผิดบาปนั้นด้วยค่ะ 아간도 그 물건을 훔쳤기 때문에 바쳐진 것이 되었죠. ก็คืออาคารนะคะขโมยสิ่งของพระยาเวห์ที่ต้องทำลายถวายแล้วก็ไปซ่อนเอาไว้ค่ะ 그리고 그 가족도 그의 집안에 있는 모든 것들이 다 바쳐진 것이 되어서 같이 멸하게 됩니다. และเพราะว่า 심판받고요. 그리고 돌에 맞아서 불태워졌습니다. ก็คือเนื่องจากอาคารทำผิดบาปนะคะทำให้ส่งผลไปถึงครอบครัวด้วยครอบครัวก็ต้องโดนทำลายด้วย แล้วก็สิ่งของนั้นนะคะก็ถูกเผาทำลายไปด้วยค่ะ 우리도 이것으로 인해서요, 교훈 받아야 됩니다. เราจะต้องได้รับบทเรียนจากเรื่องของอาคารค่ะ 우리 7장 1절에 보면 한 사람의 범죄 때문에요, 이스라엘 전체가 전쟁에서 패하는 그런 결과를 초래했다는 것을 함께 보았습니다. ในข้อที่ 7 นะคะจะเห็นได้ว่าจากความบาปของคนคนเดียวนะคะส่งผลไปกระทบไปจนถึงชนชาติอิสราเอลทั้งอิสราเอลนะคะจะต้องพ่ายแพ้ให้กับสงครามค่ะ 여러분, 아간 한 사람 때문에 이 이스라엘 전체가 괴로움을 당했죠. ด้วยความบาปของอาคารเพียงคนเดียวค่ะทำให้ชาวอิสราเอลนะคะต้องทุกข์ยากลำบากไปด้วยทั้งหมดค่ะ 이 아간의 이름의 뜻이요, 이 괴롭히는 자, 근심이나 두통거리라는 뜻을 가지고 있어요. ชื่อของอาคารนะคะมีความหมายว่าผู้ก่อความเดือดร้อนค่ะ 아간은 그 이름 그대로 자기의 죄 때문에 이스라엘 모두에게 큰 고통과 아픔을 준 것입니다. ก็คือเช่นเดียวกับความหมายของชื่อของเขานะคะ บาปส่วนตัวของอาคารได้นำความเศร้าความเจ็บปวดและความทุกข์อย่างมากมาสู่ทั้งชนชาติอิสราเอลค่ะ 하나님께서는요, 이 개인이나 그리고 이 어떤 소수의 죄를요, 전체의 죄로 보시기도 하는 거예요. พระเจ้าทรงมองว่าบาปของบุคคลหนึ่งหรือเพียงไม่กี่คนเป็นบาปของทุกคนค่ะ 구원받기 전에는 다 혼자 각각이었잖아요. 그 사람의 죄로 인해서 그 사람이 멸망받는 겁니다. ก่อนที่จะได้รับความรอดนะคะ แต่ละคนจะถูกพิพากษาตามบาปของตนเองค่ะ 근데 구원받은 후에는요, 우리 구원받은 모든 사람들은 주님의 몸된 교회, 이 한 몸, 크루크루와 한 가족이 되었죠. แต่หลังจากได้รับความรอดแล้วเนื่องจากคริสตจักรนะคะเป็นกายเดียวกันค่ะ 우리 가족 중에 한 사람이 아프거나 한 사람이 잘못해서 감옥에 가게 되면 가족 전체의 아픔이 되고 가족 전체의 고통이 되는 겁니다. เพราะว่าเป็นกายเดียวกันแล้วเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว ถ้ามีคนใดคนหนึ่งเจ็บปวดหรือไปพบกับความทุกข์ยากลำบากเราก็จะเจ็บปวดทุกข์ใจไปด้วยค่ะ 교회가 한 몸이기 때문에 성도 각 사람은요, 이 교회 전체와 연결되어 있다는 것이에요. เนื่องจากคริสตจักรเป็นกายเดียวกัน ผู้เชื่อแต่ละคนจึงมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับคริสตจักรทั้งหมดค่ะ 골로새서 3장 15절입니다. โคโลสีบทที่3ข้อที่15ค่ะ 골로새서 3장 15절
자, 같이 읽겠습니다. โคโลสีบทที่3ข้อที่15เรามาอ่านพร้อมกันนะคะ และจงให้สันติสุขของพระคริสต์นำพาจิตใจของท่านทั้งหลาย พระเจ้าทรงเรียกท่านให้มาเป็นกายเดียวกัน ก็เพื่อสันติสุขนี้ และจงมีใจขอบพระคุณ 너희가 한 몸으로 부르심을 받았나니 말씀하십니다. พระเจ้าตรัสว่าพระเจ้าทรงเรียกท่านให้มาเป็นกายเดียวกัน 여러분, 교회는요, 구원받은 형제 자매님들은요, 이제 한 몸입니다. 나와 교회는 생명의 관계로 연결되어 있는 것이에요. คือพวกเราคริสเตียนนะคะเป็นกายเดียวกันในพระคริสต์และความสัมพันธ์ระหว่างตัวเรากับคริสตจักรนั้นเชื่อมโยงกันเป็นหนึ่งเดียวในชีวิตค่ะ 이 아가는요, 자기의 범죄, 자기의 죄를 아무도 모를 거라고 생각했습니다. คืออาคารนะคะคิดว่าการที่ตัวเองทำบาปคนเดียวนะคะคิดว่าคนอื่นจะไม่รู้ค่ะ 사실 몰랐죠? แต่จริงๆก็ไม่รู้นั่นแหละค่ะสำหรับมนุษย์ 바로 이 여호수아도 몰랐습니다. โยชูวาก็ไม่รู้ค่ะ 그리고 유다 지파도 몰랐을 거예요. เอ่อ 유다 지파, 파오 유다. เผ่ายูดาห์ก็ไม่รู้ค่ะ 이 몰랐을 겁니다. 그런데 하나님은 알고 계셨어요. แต่ว่ามีพระเจ้าที่ทรงทราบค่ะ 사람은 속일 수 있어도 하나님은 속일 수 없는 겁니다. คือสามารถที่จะหลอกลวงปิดบังมนุษย์ได้ แต่ไม่สามารถซ่อนปิดบังจากพระเจ้าได้ค่ะ 이 그리스도인은요, 예수님의 몸인 교회의 지체입니다. เพราะว่าคริสเตียนนะคะเป็นอวัยวะหนึ่งของพระกายของพระเยซู ซึ่งก็คือคริสตจักรค่ะ 이 한 몸 안에 각 지체가 연결되어 있어서요, 이 한 지체가 아프면 이 전체가 아픈 거예요. 다 연결되어 있기 때문에 그렇습니다. อวัยวะต่างๆ เชื่อมโยงกันภายในร่างกายเดียว ดังนั้นความเจ็บปวดของอวัยวะหนึ่งย่อมส่งผลต่อทางร่างกายค่ะ 교회 안에 작은 범죄, 나의 작은 범죄가 교회 전체에 영향을 미칠 수 있다는 겁니다. การที่ผู้เชื่อคนหนึ่งทำบาปในคริสตจักรอาจส่งผลกระทบต่อคริสตจักรทั้งหมดได้ค่ะ 그래서요, 서로 권면해서 이 범죄하지 않도록 그래서 다른 성도들의 아픔과 슬픔 그리고 기쁨을요, 함께 해야 되는 거예요. ดังนั้นเราจึงควรตักเตือนกันไม่ให้ทำบาป และควรแบ่งปันทั้งความเจ็บปวด ความเศร้ารวมถึงความยินดีของพี่น้องในความเชื่อร่วมกันค่ะ 고린도전서 12장 26절입니다. 1 โครินธ์บทที่ 12 ข้อที่ 26 ค่ะ 만일 한 지체가 고통을 받으면 모든 지체도 함께 고통을 받고 한 지체가 영광을 얻으면 모든 지체도 함께 즐거워하나니. ถ้าอวัยวะหนึ่งทุกข์อวัยวะทั้งหมดก็ร่วมทุกข์ด้วย ถ้าอวัยวะหนึ่งได้รับเกียรติ อวัยวะทั้งหมดก็ร่วมชื่นชมยินดีด้วย 한 지체가 고통을 받으면 모든 지체도 함께 고통을 받게 되어 있습니다. ถ้าอวัยวะหนึ่งทุกข์อวัยวะทั้งหมดก็ร่วมทุกข์ด้วยค่ะ 그리고 히브리서 3장 13절입니다. ในฮิบรูบทที่ 3 ข้อที่ 13 ค่ะ 같이 읽겠습니다. อ่านด้วยกันนะคะ แต่จงหนุนใจกันและกันทุกวันตลอดเวลาที่เรียกกันว่าวันนี้ เพื่อจะไม่มีใครในพวกท่านมีใจดื้อรั้นไป เพราะการล่อลวงของบาป 이게 뭐가 죄야? อันนี้มันจะเป็นบาปที่ไหนกัน 옛날에는 죄였을지 모르지만 요즘 시대는 아니야. คือเมื่อก่อนอาจจะเป็นบาปแต่ว่าสมัยนี้มันไม่ผิดแล้ว 하나님 말씀하십니다. 피차 매일 피차 권면하여 너희 중에 누구든지 죄의 유혹으로 강팍하게 됨을 면하라 말씀하시는 거예요. แต่พระเจ้าตรัสไว้ว่าเพื่อจะไม่มีใครในพวกท่านมีใจดื้อรั้นไป เพราะการล่อลวงของบาป 여러분 그 한 범죄가 아이성의 이 아이성 전투에 패배라는 결과를 가지고 왔죠. เพราะว่าบาปหนึ่งเดียวค่ะได้นำไปสู่ผลลัพธ์อันเลวร้ายก็คือความพ่ายแพ้ในสงครามที่เมืองไอค่ะ 그런데 그냥 패배만 한 게 아니라 전쟁에 대한 이 전우의 전쟁하려고 하는 그 마음도요 다 녹아지게 만든 거예요. แล้วก็ไม่ได้พ่ายแพ้อย่างเดียวนะคะ แต่ทำลายขวัญกำลังใจของกองทัพอิสราเอลด้วยค่ะ 이 죄는요 이 심각한 결과를 초래하는 것입니다. บาปก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ร้ายแรงค่ะ 이 다른 형제 자매들이요 이 죄 짓는 모습을 보게 되면은 그 옆에 있는 형제 자매들도 마음에 같이 이렇게 살아서 뭐해? 하나님을 위해서 살아서 뭐해? 이렇게 마음이 녹아지게 하고 그리고 그 전쟁 우린 지금 전쟁 중에 있잖아요. 영적 전쟁 중에 있잖아요. 그 전쟁을 싸우려고 하는 그 마음을
이 물같이 만들어 버리는 거예요. ก็คือถ้าเราเห็นพี่น้องคนไหนทำบาปใช่ไหมคะเราก็จะมีจิตใจว่าเราต้องใช้ชีวิตเพื่อพระเจ้าไม่ใช่หรอทำบาปแบบนี้ได้ยังไงก็คือมันจะทำให้คนอื่นนะคะสูญเสียกำลังใจในการต่อสู้สงครามในทางด้านจิตวิญญาณไปด้วยค่ะ 이 아간의 죄는요 밝혀집니다. และบาปของอาคารนะคะก็ถูกเปิดเผยค่ะ 하나님께서 그 방법을 알려주시죠. และพระเจ้านะคะได้บอกวิธีที่จะต้องทำโทษค่ะ 여호수아서 7장 16절입니다. โยชูวาบทที่7ข้อที่16ค่ะ 이에 여호수아가 아침 일찍 일어나서 이스라엘을 그 지파대로 가까이 나오게 하였더니 유다 지파가 뽑혔고 โยชูวาจึงลุกขึ้นแต่เช้าตรู่และนำประชาชนอิสราเอลเข้ามาทีละเผ่าและเผ่ายูดาห์ถูกจับไว้ 유다 족속을 가까이 나오게 하였더니 세라 족속이 뽑혔고 세라 가족의 각 남자를 가까이 나오게 하였더니 삽디가 뽑혔고 จึงนำตระกูลในเผ่ายูดาห์เข้ามาและตระกูลเสลาถูกจับไว้แล้วจึงนำตระกูลเสลามาทีละคนและสับดีถูกจับไว้ 삽디의 가족 각 남자를 가까이 나오게 하였더니 유다 지파 세라의 증손이요 삽디의 손자요 갈미의 아들인 아간이 뽑혔더라. และนำครอบครัวของเขาเข้ามาทีละคนและคนที่ถูกจับไว้คืออาคารบุตรคารมีผู้เป็นบุตรสับดีผู้เป็นบุตรเสลาเผ่ายูดาห์ 이 하나님께서 이제 이 죄인 범죄의 자를 어떻게 가려내는지를 여호수아에게 알려주셨습니다. ก็คือพระเจ้าตรัสผ่านโยชูวานะคะว่าจะเปิดเผยบาปของมนุษย์ได้อย่างไร 이 많은 이스라엘 백성, 200만이나 되는 이스라엘 백성들 중에서 이 자신의 죄가 드러나지 않을 거라고 생각했을 거예요. ก็คือชาวอิสราเอลนะคะก็จะมีความคิดว่าบาปของตัวเองคงจะไม่ถูกเปิดเผยออกมาค่ะ 그런데 하나님이 알려주신 대로요. 이 유다 지파가 그 중에 딱 이렇게 뽑힌 겁니다. แต่ว่าได้มีการจับฉลากกันค่ะ 그리고 유다 지파 안에서도요. 세라 족속이 또 뽑혔어요. และตระกูลเสลานะคะก็ถูกจับไว้ค่ะ 이 유다 족속이 뽑혔을 때는 아간이 우연히 12지파 중에 유다 지파가 뽑혔겠지 생각했을 수도 있습니다. คือเผ่าอะค่ะมีตั้ง12เผ่าใช่ไหมคะอาคารก็คงคิดว่าคงจะไม่มาโดนเผ่าตัวเองค่ะ 그런데 그 중에 세라 족속이 또 탁 뽑힌 거예요. แต่ว่าตระกูลเสลานะคะก็ถูกจับไว้ทั้งหมดค่ะ 아간이 얼마나 두근두근했겠습니까? อาคารจะสั่นกลัวมากแค่ไหนคะ 그럼 빨리 어떻게 해야 돼요? จะต้องรีบทำยังไงคะพอเจอสถานการณ์แบบนี้ 제가 잘못했습니다. คือข้าพเจ้าทำผิดไปแล้ว 제가 잘못했습니다. ข้าพเจ้าทำผิดไปแล้ว 나가야 되잖아요. จะต้องรีบออกไปสา 근데 ภาพค่ะ 아간은 계속 숨어 있었습니다. แต่ว่าอาคารก็ยังซ่อนตัวอยู่ค่ะ 그러니까 이 삽디 가족이 뽑혔어요. สับดีนะคะก็ถูกจับไว้ค่ะ 그리고 그 삽디의 아들 갈미 그리고 갈미의 아들인 아간이 뽑힌 게 된 거예요. ดังนั้นทำให้บุตรของสับดีนะคะทั้งอาคารกับคามีก็ต้องโดนจับค่ะ 여러분 하나님께서요 아간에게 계속해서 기회를 주신 거예요. คือพระเจ้านะคะทรงมอบโอกาสให้อาคารอยู่ตลอดเรื่อยๆค่ะ 돌이킬 수 있는 기회를 주셨잖아요. คือให้โอกาสในการให้อาคารได้กลับใจใหม่ค่ะ 그런데 끝까지 그 마음을 강팍해 늘한 고집을 피우는 겁니다. แต่ว่าอาคารนะคะก็ยังมีจิตใจดื้อรั้นค่ะ 끝까지 버티는 거죠. ก็คือดื้อรั้นจนถึงที่สุดเลยค่ะ 그런데 드러나지 않을까요? แล้ว 드러나는 겁니다. คือเขาไม่สามารถซ่อนไว้ได้ค่ะซ่อนความบาปตัวเองไว้ไม่ได้ค่ะ 하나님 앞에 나타나는 거예요. เปิดคือสิ่งบาปของอาคารนะคะเปิดเผยต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าค่ะ 전도서 12장 14절입니다. ปัญญาจารย์บทที่12ข้อที่14ค่ะ 같이 읽겠습니다. อ่านด้วยกันนะคะ เพราะว่าพระเจ้าจะทรงเอาการงานทุกอย่างเข้าสู่การพิพากษา พร้อมด้วยสิ่งเร้นลับทุกอย่างไม่ว่าดีหรือชั่ว 하나님은 모든 행위와 모든 은밀한 일을 선악간에 심판하시리라. 하나님은 행위만 알 뿐 아니라 모든 은밀한 일도 심판할 수 있다는 것은 하나님은 다 알고 계신다는 거예요.
คือพระเจ้านะคะทรงรับรู้ทุกอย่างไม่ใช่แค่สิ่งการกระทำที่เราเห็นด้วยตาเปล่าเท่านั้น แม้แต่สิ่งลึกลับพระเจ้าก็ทรงทราบทั้งหมดค่ะ 아간은 그 죄가 드러날 때까지 자복하거나 회개하지 않았던 겁니다. ก็คืออาคารนะคะดื้อรั้นจนถึงที่สุดไม่ยอมกลับใจใหม่ค่ะ 그 마음이요. 화인 맞아서요. 도저히 하나님의 은혜로 또 긍휼의 대상이 될 수 없음을 자기 스스로 확인시켜 준 것이죠. 입증한 것입니다. ก็คือเป็นหลักฐานว่าอาคารนะคะไม่ได้รับรู้ถึงพระคุณของพระเจ้าอีกแล้วครับ 여러분 범죄는요. 자신만을 불행하게 만드는 것이 아니에요. แล้วบาปนะคะไม่ได้ส่งผลกระทบแค่กับตัวเอง แต่ส่งผลไปถึงส่วนรวมด้วยค่ะ 그리고 범죄는 하나님 앞에 절대 감출 수 없는 것입니다. และบาปนะคะไม่สามารถซ่อนหรือปิดบังพระเจ้าได้ค่ะ 우리는요. 이 아간의 일을 통해서 개인의 사소한 죄라도 그것을 용납하고 묵인하면은요. 교회가 큰 어려움을 당할 수 있다는 것을 보여줍니다. คือจากเรื่องราวของอาคารนะคะจากบาปคนเดียวนะคะ ถ้ามาเปรียบเทียบกับชีวิตของคริสเตียนบาปคนเดียวของเรานะคะ สามารถส่งผลเสียต่อคริสตจักรได้ค่ะ 이 아간의 범죄를 밝혀내듯이요. 우리 어쩔 때 말씀 듣다 보면 아, 목사님이 어떻게 알았지? 내 얘기 들었나? 들은 거 없습니다. 그런데 하나님이 말씀 가운데요. 우리의 양심을 찌르는 그런 말씀들을 주시잖아요. ก็คืออย่างสมมติเราทำผิดอะไรไปใช่ไหมคะ แล้วอาจารย์พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วมันตรงกับสิ่งที่เราทำเราอาจจะรู้สึกว่าอาจารย์รู้ได้อย่างไร แต่ไม่ใช่เพราะว่าอาจารย์คืออาจารย์ไม่รู้ค่ะ แต่เป็นเพราะว่าเราจิตใจเรามันตรงกับพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 하나님께서요. 돌이킬 수 있는 기회를 말씀을 통해서 주시는 거죠. เพราะว่าพระเจ้านะคะทรงตักเตือนเราผ่านพระวจนะของพระองค์ค่ะ 하나님께서 아간의 범죄를 밝혀내듯이 이 교회 가운데서도요. 이 말씀을 통해서 그것들을 알려주시는 겁니다. ก็คือความผิดของอาคารนะคะเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีใครรู้แต่ไม่สามารถซ่อนหรือปิดบังจากพระเจ้าได้ค่ะ 우리 잠언 28장입니다. สุภาษิตบทที่28ข้อที่13ค่ะ 잠언 28장 13절 말씀입니다. สุภาษิตบทที่28ข้อที่13ค่ะ 같이 읽겠습니다. อ่านด้วยกันนะคะ ผู้ซ่อนการละเมิดของตนไว้จะไม่เจริญ แต่ผู้สารภาพและทิ้งมันจะได้ความกรุณา 자기의 죄를 숨기는 자는 형통치 못하나 죄를 자복하고 버리는 자는 불쌍히 여김을 받느니라. 하나님은 속일 수 없습니다. ผู้ซ่อนการละเมิดของตนไว้จะไม่เจริญ แต่ผู้สารภาพและทิ้งมันจะได้ความกรุณาความบาปของเรานะคะไม่สามารถซ่อนต่อพระเจ้าได้ค่ะ 지파, 족속, 가족 그 가족의 누구인 것까지 하나님은요 다 알고 계시는 거예요. เป็นคำเตือนว่าถึงแม้ในวันนี้จะมีความคิดและการกระทำที่ซ่อนเร้นอยู่ในใจ และเราที่คิดว่าใครจะเห็นเราใครจะรู้เรื่องของเรา แต่ต่อหน้าพระเจ้าทุกสิ่งเหล่านั้นจะต้องถูกเปิดเผยค่ะ 처음부터 아간 너다, 아간 너가 범인이다 말씀하실 수 있었는데도요 돌이킬 수 있도록 그 족속, 지파, 족속, 가족까지 하나하나 이 기회를 주신 거죠. คือจริงๆพระเจ้านะคะสามารถที่จะตัดได้เลยว่าอาคารมันเป็นความผิดของเจ้า แต่พระเจ้านะคะทรงให้โอกาสอาคารได้กลับใจโดยการจับคนอื่นไว้ด้วยค่ะ 이 아간이 훔친 것들은요 이 물질들이었습니다. และสิ่งที่อาคารขโมยมานะคะเป็นของที่ต้องถวายทำลายแด่พระเจ้าค่ะ 여호수아 7장 21절입니다. โยชูวาบทที่7ข้อที่21ค่ะ 내가 노략질한 물건 중에 시날산의 아름다운 외투 한 벌과 은 200세겔과 50세겔 중에 금덩이 하나를 보고 탐내어 취하였나이다. 보소서 이제 그 물건들을 내 장막 가운데 땅 속에 감추어 두었는데 은은 그 밑에 있나이다. ท่ามกลางสิ่งของที่ลิบมาข้าพเจ้าเห็นเสื้อคลุมงามตัวหนึ่งของเมืองบาบิโลนกับเงิน2กิโลกรัมและทองคำแท่งหนึ่งหนักประมาณครึ่งกิโลกรัมข้าพเจ้าก็โลภอยากได้ของเหล่านั้นข้าพเจ้าจึงเอามานี่แน่
ของเหล่านั้นซ่อนอยู่ใต้ดินในเต็นท์ของข้าพเจ้า เงินนั้นอยู่ข้างล่าง 이 자기가 숨겼기 때문에 어디다가 숨겼는지 자세히 알고 있습니다. คืออาคารเป็นคนซ่อนของที่ขโมยมานะคะ แต่บอกไว้อย่างละเอียดค่ะว่าเขาซ่อนอะไรและซ่อนไว้ที่ไหน 이 신하일산의 아름다운 외투 한 벌, 이 최고의 메이커, 최고의 이 재질을 가진 가장 값진 옷을 탁 보니까요. 그 외투를 보니까 갖고 싶다. 나도 모르게 탁 훔치게 된 거죠. ก็คือเขาเห็นเสื้อคลุมงามตัวหนึ่งนะคะ เมื่อเห็นแล้วก็อยากได้แล้วก็ขโมยมาค่ะ 이 죄에 대한 필연적인 결과는요. 이 심판입니다. และความบาปนะคะทำให้โดนพิพากษาในที่สุดค่ะ 이렇게요. 이 탐심, 하나님보다 더 사랑하는 것 이런 것은요. 이 우상 숭배와 매 한 가지죠. และความโลภนะคะก็คือการบูชารูปเคารพอย่างหนึ่งค่ะ 이 탐심은 우상 숭배니라 성경은 말씀하고 계십니다. ในพระคัมภีร์ก็มีกล่าวไว้ค่ะว่าความโลภก็คือการบูชารูปเคารพค่ะ 그리고 은과 금을 훔쳤죠. และพวกเขายังแล้วอาคารนะคะยังขโมยเงินกับทองมาด้วยค่ะ 디모데전서 6장 10절에는요. 돈을 사랑함이 일만하게 뿌리가 된다라고 말씀하십니다. ใน1 ทิโมธีบทที่ 6 ข้อที่ 10 ก็กล่าวไว้ว่า เพราะว่าการรักเงินทองเป็นรากเหง้าของความชั่วทั้งหมด 여러분 성경을 잘 읽어야죠. เราจะต้องอ่านพระคัมภีร์เป็นอย่างดีค่ะ 이 돈이 악이라고 말씀하시는 게 아니에요. 돈을 사랑하는 것, 돈을 하나님보다 더 사랑하는 것 이것이요. 바로 악의 뿌리가 된다는 것입니다. ก็คือการรักเงินทองมันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะคะ แต่ว่ารักเงินทองมากกว่าพระเจ้าอะค่ะ เป็นรากเหง้าของความชั่วทั้งหมด 이 돈 때문에 하나님을 멀리하고 돈 때문에 이 하나님의 말씀을 듣는 것, 하나님의 교제를 멀리한다면 그것은 우상이 되는 거죠. เพราะว่าถ้าเราให้ความสำคัญเงินทองมากกว่าการที่จะมาฟังวจนะของพระเจ้า เรียกได้เลยว่าเงินทองเป็นรูปเคารพของเราค่ะ 이 아간은요, 이 이익을 보려고 자신의 유익을 위해서 그 탐심으로 행한 것이지만 그 결과는 자신의 모든 것을 다 잃어버리는 것이었어요. และอาคารนะคะที่ขโมยเงินทองของมาเพื่อตัวเองเพื่อประโยชน์ของตัวเองแต่ในที่สุดแล้ว เขาก็สูญเสียทุกอย่างนั้นไปค่ะ 도박하는 사람들도 그렇죠. 이 도박, 돈 내고 딱 돈을 더 따려고 하는 사람들, 이 사람들도 자기가 더 큰 돈을 벌려고 유익을 위해서 하지만 모든 것을 다 잃어버리게도 되는 겁니다. ก็คือมีคนที่ทำงานหาเงินเพื่อตัวเองแต่ว่า 도박하는 것은 돈을 탁 이렇게 걸고 더 큰 돈을 따려고 이 돈을 탁 이렇게 해가지고 하는 것. 이 마치 하나님을 두고 자기의 유익을 위해서 하나님을 버리는 것. 그것은요 오히려 더 큰 나쁜 결과를 모든 것을 잃어버리는 결과를 가져오게도 되는 거예요. การลงทุนเงินก้อนใหญ่เพื่อประโยชน์ของตัวเองแต่ในท้ายที่สุดแล้ว เขาก็สูญเสียเงินก้อนนั้นไปเหมือนกับที่เราพยายามที่จะหาเงินหาทองที่ให้ความสำคัญมากกว่าพระเจ้า เงินทองที่เราหามาได้นั้นก็จะสูญเสียไปค่ะ 그래서 여호수아 7장 24절입니다. โยชูวาบทที่ 7 ข้อที่ 24 ค่ะ 여호수아가 이스라엘 모든 사람으로 더불어 세라의 아들 아간을 잡고 그 은과 외투와 금덩이와 그 아들들과 딸들과 소들과 나귀들과 양들과 장막과 무릇 그에게 속한 모든 것을 이끌고 아골 골짜기로 가서 และโยชูวากับอิสราเอลทั้งหมดจึงพาอาคารบุตรเสลาพร้อมกับเงินเสื้อคลุมตัวนั้น และทองแท่งนั้น ทั้งบุตรชายหญิงของเขา ทั้งวัวลาแพะ แกะ และเต็นท์ของเขา ทุกสิ่งที่เขามีอยู่ และนำคนกับของทั้งหมดขึ้นไปยังหุบเขาอาโค 이 아골 골짜기로 가서요. 25절입니다. 여호수아가 가로되 내가 어찌하여 우리를 괴롭게 하였느뇨 여호와께서 오늘날 너를 괴롭게 하시리라 하니 온 이스라엘이 그를 돌로 치고 그것들도 돌로 치고 불사르고 และโยชูวากล่าวว่าทำไมท่านจึงนำความทุกข์ยากมาให้พวกเรา พระยาเวห์จะทรงนำความทุกข์ยากมาถึงท่านในวันนี้ แล้วอิสราเอลทั้งหมดจึงเอาหินขว้างเขาให้ตาย เผาพวกเขาด้วยไฟ และขว้างพวกเขาด้วยก้อนหิน 모든 것이요. 이
이 돌에 맞게 되고 그리고 불에 타게 됐습니다. ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะถูกเผาด้วยไฟและถูกขว้างด้วยหินค่ะ 그리고 26절 같이 읽겠습니다. อ่านข้อที่ 26 ด้วยกันค่ะ แล้วเอาหินทับถมเขาไว้เป็นกองใหญ่ยังอยู่จนทุกวันนี้ และพระยาเวห์ก็ทรงหันกลับจากพระพิโรธอันแรงกล้าของพระองค์ เพราะฉะนั้นจนถึงทุกวันนี้เขายังเรียกที่นั่นว่าหุบเขาอาโค 여러분, 이 죄의 결과는 심판이라는 것을 알 수 있습니다. ทำให้เราเห็นว่าบาปนะคะจะทำให้เกิดการพิพากษาในที่สุดค่ะ 이 아간의 범죄로요, 그 가족 모두가 그에게 속한 모든 것들이 함께 심판되었습니다. และจากบาปของอาคารเพียงแค่คนเดียวนะคะทำให้ครอบครัวหรือว่าทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกอย่างนะคะถูกทำลายไปด้วยทั้งหมดค่ะ 왜 그랬을까요? ทำไมถึงเป็นแบบนั้นคะ 왜 그의 자녀들까지 아니 뭐그 폐, 깨, 우어, 이 소 그리고 양, 염소가 같이 죽은 것은 이해가 되는데 왜 그 자녀들까지 같이 죽었을까? 우린 궁금합니다. ก็คือแกะวัวแพะแกะหรือว่าทรัพย์สินทุกอย่างที่ถูกทำลายไปเราอาจจะเข้าใจได้ค่ะ แต่ว่าทำไมบาปถึงต้องลงโทษไปจนถึงพ่อแม่ลูกหลานเลยคะ 그 우리가요 그들이 살고 있던 텐트를 생각해 보세요. 그들이 살고 있었던 장막을 보면 그 장막에 그 아간이 와서 땅에 감출 때요 그 가족들은 몰랐을까요? ก็คือลองนึกถึงเต็นท์ที่มันเรียบง่ายไม่มีอะไรหลบซ่อนนะคะ คือตอนที่อาคารเข้าไปซ่อนของอะค่ะคิดว่าครอบครัวจะไม่รู้เหรอคะ 이 물건을 훔치는 것은 아간이 했지만 그 훔친 것을 감추고 그것을요 그 가족들은 같이 알고 있었을 겁니다. 그 죄를 묵인하고 용인하는 행위 그것도요 이 범죄를 짓는 것과 같은 것이죠. แม้ว่าอาคารจะเป็นคนขโมยของด้วยตัวเอง แต่ว่าการนิ่งเฉยและการยอมรับบาปของอาคารของครอบครัวก็เท่ากับว่าพวกเขาร่วมกระทำผิดไปด้วยค่ะ 그래서요 우리 고린도 교회 이 고린도 교회도 보면은요 이 고린도에 아주 심각한 죄 이 음행죄가 있었습니다. ที่เมืองโคลินก็เคยมีบาปใหญ่ในการร่วมประเวณีเหมือนกันค่ะ 그런데 이 고린도 지역은 상업 지역이었고 그리고요 예로부터 그런 행위들은 죄가 아닌 것처럼 살았던 겁니다. คือเมืองโคลินนะคะเป็นเมืองที่การค้าขายดีมากแล้วก็เปรียบเทียบเหมือนกับสมัยนี้นะคะที่คิดว่ามันไม่ใช่บาปอะไรแล้วค่ะ 그리고 나서 교회가 생긴 거죠. 그런 가운데 그런 죄 많은 도시에 교회가 생긴 거죠. แต่ว่าท่ามกลางเมืองที่มีความบาปมากมายค่ะทำให้คริสตจักรเกิดขึ้นมาค่ะ 그러니까 이 사람들이 생각하기를 우리 고린도는 원래 이런 곳이야. 우리 고린도는 이런 거는 죄도 아니야. 근데 하나님 보시기에 죄가 아닐까요? คือเมืองโคลินนะคะคิดว่าเมืองโคลินก็เคยทำแบบนี้มาตั้งนานแล้ว แล้วก็คิดว่าไม่ใช่บาปแต่พระเจ้ามองมาค่ะ พระเจ้าจะคิดว่ามันไม่ใช่บาปหรือเปล่าคะ 여러분 우리도 우리 뽀라테 타이도요 태국도 우리 불교 나라였잖아요. 그래서 우리는 불교대로 우리도 모르게 살아왔습니다. 우리 태국은 원래 이래. 성경과 달라도 이래. 죄가 안 될까요? ก็คือเราประเทศไทยก็เหมือนกันค่ะเราเกิดมาในท่ามกลางศาสนาพุทธใช่ไหมคะเราไม่รู้พระคัมภีร์มาก่อน แล้วก็คิดว่าประเทศไทยก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว ถึงจะต่างกับพระคัมภีร์ยังไงก็ตามมันก็เป็นแบบนี้ แต่ว่าเราคิดแบบนั้นนะคะมันไม่ใช่บาปหรอกคะทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้น 죄가 되는 겁니다. เป็นบาปค่ะ 고린도 지역 사람들끼리는 그거 뭐 그럴 수 있지 이렇게 죄를 용인해주고 묵인해줬지만 이 고린도전서를 읽어보면 하나님 앞에 큰 죄라고 분명하게 말씀하시는 거예요. ถ้าในเมืองถ้าอ่านในหนังสือโคลินนะคะ ถึงแม้ว่าเมืองโคลินจะคิดว่าสิ่งที่พวกเขาทำจะไม่ใช่บาปแต่พระเจ้าทรงตรัสว่าสิ่งนั้นมันคือบาปใหญ่ค่ะ 여러분 이스라엘 백성들이요 아이성 전투에서 패배했습니다. คือชาวอิสราเอลนะคะพ่ายแพ้ให้กับเมืองไอค่ะ 그 작은 성, 그 초라한 성, 그 성에서 실패했습니다. 패배했습니다. เมืองที่เล็กแล้วก็ด้อยกว่าชาวอิสราเอลเป็นอย่างมากนะคะ แต่ว่าพวกเขานะคะก็พ่ายแพ้ให้กับเมืองเล็กๆนั้นค่ะ 무엇 때문입니까? เพราะอะไรคะ 죄 때문입니다. เพราะบาปค่ะ 그리고 그 죄는요, 나의 죄는 이 다른 사람에게도 해로운 영향을 주게 되는 거예요. ทำให้เรารู้ว่าบาปของเรานะคะสามารถส่งผลเสียต่อผู้อื่นด้วยค่ะ
전쟁에서 패배하게 되는 것, 참으로 하나님 나라 우리 영적 전쟁을 싸우고 있잖아요. 전쟁에서 패하게 되는 것, 바로 그것은 죄 때문이라는 겁니다. การที่พ่ายแพ้สงครามนะคะก็เป็นเพราะว่าบาปค่ะ 그리고 그 죄는 나뿐만이 아니라 교회에도 형제 자매들에게도요 좋지 않은 영향을 주게 되는 거예요. และบาปนะคะจะไม่ได้ส่งผลเสียต่อเราแค่คนเดียวแต่ส่งผลเสียไปถึงคริสตจักรโดยรวมด้วยค่ะ 그래서요 교회가요 참으로 하나님 일을 행해갈 때 더욱더 하나님의 일에 힘쓸 때요 참으로 우리가 더욱더 거룩하게 행하고 나에게 숨은 죄가 있지는 않은지 살펴보는 것이 필요합니다. ดังนั้นในตอนที่เราอยู่ในคริสตจักรค่ะเราจะต้องสำรวจตัวเองอยู่เสมอว่า เรามีลักษณะที่ดีอยู่หรือเปล่าหรือเรากำลังทำบาปอยู่หรือเปล่า เพื่อไม่ให้ส่งผลเสียต่อคริสตจักรค่ะ 그리고 두 번째는요 이 죄는요 반드시 밝혀지고 드러나게 돼 있습니다. และประการที่สองนะคะบาปย่อมถูกเปิดโปงและเปิดผยออกมาในที่สุดค่ะ 나만 알 거야. มีแค่ฉันแหละที่รู้ 아무도 모를 거야. ไม่มีใครรู้หรอก 정말요? จริงหรือเปล่าคะ 하나님은요 다 알고 계시죠. พระเจ้าทรงทราบทุกอย่างค่ะ 하나님의 눈을 만드신 분이시잖아요. พระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างดวงตานี้ขึ้นมาค่ะ 여호와께서 하늘에서 다 보고 계시고 모든 인생을 다 보고 계시는 겁니다. พระยาเวห์ทอดพระเนตรจากฟ้าสวรรค์พระองค์ทรงเห็นมนุษย์ทุกคน 하나님은 그 계시는 곳에서 세상 모든 거민 그 안에 우리도 포함되죠. 나도 포함됩니다. 다 보고 계시는 거예요. จากที่ประทับพระองค์ทอดพระเนตรชาวแผ่นดินโลกทั้งสิ้น ในชาวแผ่นดินโลกนี้ก็รวมเราอยู่ด้วยค่ะ 사람의 눈을 만드신 하나님께서 안 보고 계실 수가 없죠. พระเจ้าผู้ทรงสร้างดวงตาของมนุษย์ทุกคนขึ้นมา ไม่มีทางที่พระเจ้าจะไม่ทอดพระเนตรเห็นค่ะ 그리고 하나님께서는 우리에게 기회를 주십니다. และพระเจ้านะคะจะมอบโอกาสให้กับเราค่ะ 어떤 작은 죄라도 빨리 회개를 해야죠. 이 끝까지 이 덜한 하나님 앞에서 마음을 강팍하게 하고 돌이키지 않으면 결국은 이 하나님의 징계가 있는 겁니다. แม้แต่กับบาปเล็กน้อยนะคะ หากไม่สำนึกผิดและไม่กลับใจใหม่โดยทันที ก็จะได้รับการตีสอนจากพระเจ้าในที่สุดค่ะ 그래서 오늘은요 이 아이성 전투 여호수아 7장을 통해서 참으로 전쟁에서 이기고 지는 것은 나의 능력이 아니라 하나님께 달려 있다라는 것을 우리는 배웠습니다. เราได้เรียนรู้ว่าการพ่ายแพ้หรือการได้รับชัยชนะ ไม่ได้เป็นเพราะว่ากำลังของมนุษย์แต่ขึ้นอยู่กับพระเจ้าค่ะ 그리고 아무리 쉬운 전쟁, 작은 전쟁도요, 작은 전투도 죄가 있으면 승리할 수 없다는 것을 기억하셨으면 좋겠습니다. ในท่ามกลางสงครามนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นบาปแค่เล็กน้อยนะคะ แม้แค่มีบาปอะคะก็ไม่สามารถที่จะได้รับชัยชนะได้ค่ะ 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 우리를 구원하여 주신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงประทานความรอดให้แก่เรา 영혼 구원받은 우리들은 이제 생활 구원을 이루어가며 전쟁 중에 있습니다. เพื่อที่จะให้ความรอดในการดำเนินชีวิตสำเร็จขึ้น เราจะต้องต่อสู้และทำสงคราม 우리가 마귀의 유혹과 싸우고 세상의 유혹과 싸우고 죄성과 싸우며 점점 예수님을 닮아가는 생활을 이루어 가게 됩니다. เรากำลังทำให้ชีวิตของเราเหมือนกับพระเยซูมากยิ่งขึ้น โดยการต่อสู้กับโลกมารและเนื้อหนัง 하나님 저희가 전투 중인 것을 잊지 않도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยอย่าให้เรามีความพ่ายแพ้เลยด้วยเถิด 그리고 이 전쟁에서 반드시 승리할 줄을 압니다. และเรารู้ว่าผลของสงครามที่เรากำลังต่อสู้นั้นจะได้รับชัยชนะ 우리 삶 속에 더욱더 많은 승리를 할 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เรามีชัยชนะมากยิ่งขึ้นด้วยเถิด 우리와 늘 함께하여 주심에 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงสถิตอยู่กับเราเสมอ 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. อาเมน